วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลุงจะมาพูดเรื่องนะคะเหตุต้นผลกรรมค่ะซึ่งได้มาจากหนังสือการ์ตูนคัมภีร์ธรรมกฎแห่งกรรมเหตุต้นผลกรรมเป็นหนังสือที่พิมพ์แจกเป็นธรรมทานนะคะปุจฉาวิสัชนาว่าด้วยเหตุต้นผลกรรมสูงสักร่ำรวยด้วยกำหนดซึ่งทั้งหมดต่างสร้างมาแต่หนหลังผู้ใดรู้รักษาไว้เป็นกำลังจะมั่งคั่งงามวิราชทุกชาติไปสาธุชนหญิงชายให้ฟังว่าคำอัฏฐาเหตุกรรม3 ชาติไว้ชาติอดีตชาติหน้านี้ล้วนเรื่องใหญ่อย่าใยภัยพุทธพจน์สัจธรรมเหตุใดได้ขี่ม้ามีพาหนะนั่งคานหามผลจากชาติก่อนซ่อมสร้างสะพานทางสัญจรเหตุใดสวมใส่แพรพันอันงดงามผลจากชาติก่อนถวายจีวรแด่พระสงฆ์เหตุใดมีเสื้อผ้าอาหารบริบูรณ์ผลจากชาติก่อนเกื้อกูลข้าวน้ำแก่คนจนเหตุใดอัตคัดอดอยากยากไร้ผลจากชาติก่อนเฟื้องภัยไม่ให้ทานเหตุใดมีบ้านเรือนใหญ่โตโบราณผลจากถวายข้าวสารข้าววัดชาติก่อนนั้นเหตุใดบุญวาสนาสักการะบริบูรณ์ผลจากชาติก่อนสร้างวัดศาลาที่พักร้อนเหตุใดเกิดมางามสง่าหน้าตาดีผลจากชาติก่อนถวายดอกไม้สดบูชาพระเหตุใดเกิดมาปราดเปรื่องปัญญาผลจากชาติก่อนภาวนามันสวดมนต์เหตุใดสามีภรรยาครองกันอยู่ผลจากชาติก่อนถวายผ้าคู่บูชาพระคู่ประดับพระเหตุใดมีพ่อมีแม่อยู่พร้อมหน้าผลจากชาติก่อนไม่ดูแคลนคนไร้ญาติเหตุใดขาดพ่อขาดแม่เป็นกำพร้าผลจากชาติก่อนพรากลูกนกลูกกาเหตุใดลูกหลานมากมายใกล้ชิดผลจากชาติก่อนช่วยชีวิตปล่อยนกกาเหตุใดชาตินี้ไม่มีลูกผลจากชาติก่อนผูกใจเกลียดลูกหลานเขาเหตุใดชาตินี้มีอายุยั่งยืนนานผลจากชาติก่อนทำทานซื้อสัตว์ปล่อย
เหตุใดอายุสั้นในชาตินี้ ผลจากชาติก่อนฆ่าชีวิตสัตว์ทั้งหลาย เหตุใดชาตินี้ขาดสามีต้องเป็นม่าย ผลจากชาติก่อนทำร้ายเหยียดสามี เหตุใดชาตินี้ไม่มีเมีย ผลจากชาติก่อนลักลอบเป็นชู้ลูกเมียเขา เหตุใดชาตินี้ต้องเป็นบ่าวไพร่ ผลจากชาติก่อนเนรคุณไม่ช่วยเหลือใคร เหตุใดชาตินี้มีดวงตาสว่างใส ผลจากชาติก่อนจุดโคมไฟถวายน้ำมัน เหตุใดชาตินี้เป็นหนวกใบ้ ผลจากชาติก่อนด่าพ่อแม่พูดหยาบคาย เหตุใดชาตินี้จึงหลังโก่งค่อมโคตร ผลจากชาติก่อนเยาะเย้ยนักพรตคนไหว้พระ เหตุใดเกิดเป็นม้าควายในชาตินี้ ผลจากชาติก่อนเป็นหนี้ไม่จ่ายคืน เหตุใดชาตินี้สุขภาพดีไร้โรคภัย ผลจากชาติก่อนบริจาคยาช่วยคนไข้ เหตุใดยากจนไร้ญาติขาดมิตร ผลจากชาติก่อนใจร้ายไม่ลดลา เหตุใดเลี้ยงลูกไม่โตซ้ำขี้โลก ผลจากชาติก่อนจิตพยาบาทคาดแค้นใครเขาไว้ เหตุใดตาบอดมืดมน ผลจากชาติก่อนจัดพิมพ์จำหน่ายหนังสือลามก เหตุใดชาตินี้ปากแหว่งจมูกโหว่ผลจากชาติก่อนชอบยุแย่ให้เขาแตกแยกกัน เหตุใดชาตินี้มืององ่อยเปรี้ยเสียแขน ผลจากชาติก่อนตีพ่อแม่ทารุณท่าน เหตุใดชาตินี้ขาลีบงอคดโก่งพิการ ผลจากชาติก่อนทำลายสะพานทางสัญจร เหตุใดชาตินี้โรคมากลำบากกาย ผลจากชาติก่อนเห็นใครวอดวายนึกยินดี เหตุใดชาตินี้เกิดเป็นหมูหมา ผลจากชาติก่อนเจตนาหลอกลวงคน เหตุใดชาตินี้ถูกจองจำ ผลจากชาติก่อนเห็นใครอันตรายไม่คิดช่วย เหตุใดชาตินี้น่าสงสารต้องอดตาย ผลจากชาติก่อนเยาะหยันด่าขอทาน เหตุใดชาตินี้เกิดมารูปชั่วต่ำเตี้ย ผลจากดูถูกคนรับใช้เมื่อชาติก่อน เหตุใดชาตินี้ต้องอาเจียนเป็นโลหิต ผลจากชาติก่อนใส่ใครยุแย่คน
เหตุใดชาตินี้หูหนวกไม่ได้ยิน ผลจากชาติก่อนปิดใจไม่เชื่อพระธรรมคำสอน เหตุใดชาตินี้เป็นโรคเรื้อนแผลเน่าเรื้อรัง ผลจากชาติก่อนทำร้ายทารุณสัตว์ไม่ปราณี เหตุใดชาตินี้กลิ่นตัวแรงน่ารังเกียจ ผลจากชาติก่อนอิจฉาริษยาใครดีเกินหน้า เหตุใดชาตินี้ต้องแขวนคอตายเพื่อใช้กรรม ผลจากชาติก่อนทำผู้อื่นเสียหายตนได้ดี เหตุใดชาตินี้จึงอ้างว้างต้องเป็นม่าย ผลจากชาติก่อนใจร้ายไม่รักลูกเมีย เหตุใดต้องเจ็บปวดเพราะไฟไหม้ฟ้าผ่า ผลจากชาติก่อนใส่ใครคนบวชเรียน เหตุใดถูกงูขบเสือกัดทำร้ายเอา ผลจากชาติก่อนก่อภัยสร้างศัตรู เหตุใดจะต้องตายเพราะถูกคนวางยา ผลจากสร้างข่าวลือทำร้ายใครต่อใคร เหตุใดเจ้าตัวขาดคนครองคู่ ผลจากล่วงเกินลูกใครเมียเขา เหตุใดได้ภรรยาสวยสะใภ้ดีเป็นศีรษะ ผลจากอนุโมทนาร่วมทำบุญไปทั่ว เหตุใดบุญกุศลธรรมทานมากมาย ผลจากชอบบอกเล่ากฎแห่งกรรม เหตุใดชาตินี้มียศถาบรรดาศักดิ์ ผลจากถวายเงินปิดทองจำลองพระ เหตุใดเกิดเป็นคนสวยสง่างาม ผลจากถวายดอกไม้สดบูชาพระ เหตุใดได้แพรพันอาภรณ์ประดับกาย ผลจากถวายผ้าพระหรือจีวร เหตุใดมีสมบัติไพศาลบ้านใหญ่โต ผลจากนำข้าวสารไปถวายวัด เหตุใดมียศถาตำแหน่งมีศักดิ์ศรี ผลจากช่วยคนยากพิการเด็กกำพร้า เหตุใดมีลูกหลานมากมายได้อบอุ่น ผลจากละเว้นฆ่าสัตว์ปล่อยชีวิตให้เป็นทาน เหตุใดได้ยวดยานพาหนะใช้สอย ผลจากซ่อมสร้างถนนและสะพาน เหตุใดมีวาสนาปัญญาอายุยืน ผลจากเคารพปราชญ์บัณฑิตคนชรา เหตุใดเกิดเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ผลจากชาติก่อนคิดร้ายกับผู้มีพระคุณ เหตุใดเกิดเป็นหมูไก่ให้คนกิน ผลจากชาติก่อนโกงเงินทำบุญ ก็จบแล้วนะคะ ลุงขอให้ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ